กไม่ใช่น้ำแข็งแตกสวัสดีค่ะ วันนี้นะ เรามาเดินเล่นที่ทะเลสาบไอฟ์เซกับน้องแสงพาว่าที่ลูกสะใภ้มาเดินเล่น ทะเลสาบไอซ์เซนะมันอยู่ติดกับเขาซุกจะปิดอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ขึ้นเขาเรามาเดินทะเล อันนี้ทางเดินไปทะเลสาบนะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ตอนนี้หนาวเท้ามากเลยอะนิ้วเท้าอะกับหนาวหูถ้าสมมติว่าเราจะมาเดินแบบนี้นะสิ่งที่ต้องอุ่นคือหูเท้าแล้วก็คอวิมันมีรอยทางเดินเต็มเลยอะบนทะเลสาบคนเขาไปเดินกันคนละบรรยากาศกับตอนที่มาครั้งที่แล้วคราวที่แล้วคือเป็นเหมือนหน้าร้อนเนาะเป็นน้ำสีฟ้าครามเขียวมรกตตอนนี้ได้เป็นน้ำแข็งไปแล้วจะพาเพื่อนๆมาดูบอกแซงว่าแซงน้ำในทะเลสาบมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเราสามารถเดินได้แล้วมาดูไหมแซงบอกว่ามาก็เลยจัดไปแต่ถามว่าเดินรอบไหม ฮะรอบเลยเหรอคะแม่ ถ้ารอบมัน 7.5 นะตอนหน้าซัมเมอร์ที่แม่เดินบางทีก็ขี่จักรยานรอบแต่หน้าร้อนคนเยอะไม่ค่อยเอาจักรยานมาคือขี่แล้วจะแบบต้องลงตลอดเวลาเพราะว่าคนเขาเดินเยอะมันรบกวนคนเดินเท้าเหมือนมันมีป้ายด้วยนะว่าห้ามขี่จักรยานแต่ก็แบบมันจะมีทางลงมาจากเขาลูกหนึ่งอ่ะมันก็จะต้องผ่านเส้นนี้นิดนึงก็จะต้องขี่ไอคนที่เดินก็มองตาเขียวปัดเลย เหมือนแบบดีดกระดิ่งหันมาปุ๊บตาเขียวใส่เลยนะว่านี่ถนนคนเดินทางคนเดินไม่ใช่ทางจักรยานก็เราก็คิดในใจเถียงกันในใจ เราก็คิดในใจก็ฉันเอาจักรยานมาจะให้ฉันเอาไปไหน คนนั้นเขาก็เถียงในใจว่าเธอก็เดินจูงสิ แต่ไม่มีคำพูดนะได้แต่มองตากันไปมองตากันมาเขียวปัดใส่กัน วันนี้มีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แดดออกแบบบรรยากาศดีมากอะถ้าเราเอาไปเทียบกับภาพคราวที่แล้วนะแตกต่างโดยสิ้นเชิงอะแล้วทุกวันที่เรามาที่นี่อะวิวและภาพมันก็จะไม่เหมือนกันมันเป็นแบบอะไรที่น่าประหลาดใจมากดูดิเราไม่รู้เลยว่าน้ำตรงไหนน้ำตรงไหนดินเพราะว่ามันแข็งไปหมดอะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยสุดลูกหูลูกตาเดินข้ามฟากได้อะใครที่สนใจจะมาเที่ยวซุกชิปิดตอนนี้ก็อย่าลืมแวะมาเดินข้ามทะเลสาบไอซี เอาไว้ไปเมาได้แบบเฮ้ยฉันเดินข้ามมาแล้ว ไม่ต้องเป็นเกจิอาจารย์ดังสามารถเดินบนน้ำได้ เพราะว่าน้ำได้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วจะให้แซงลงไปพิสูจน์ ให้ไปเดินบนทะเลสาบว่ามันเดินได้จริงตายเลยตอนนี้อย่าเพิ่งลงตรงใกล้อันนี้สิมันไม่แข็งลงตรงที่มันแข็งๆอะตรงเนี้ยที่มีรอยคนเดินอะตอนนี้เกจิอาจารย์แซงนะคะ จะเดินลงทะเล สามารถเดินบนน้ำได้มหัศจรรย์เราสามารถเดินบนทะเลสาบได้มันมีรอยร้าวไหมไม่มีตอนนั้นแม่มาเดินนะมันร้าวมันแตกดังโป๊ะแบบดังสนั่นมากอะแม่ก็รีบเดินหนีให้ห่างจากมาคุดกับพันเน็ตเพราะว่ามันลั่นใช่ไหมล่ะอันนี้ยังแบบแค่นิดเดียวอ่ะ ได้ยินเสียงมันลั่นดังโป๊ะอ่ะตอนนี้น้ำในทะเลสาบได้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบไอซ์เซทะเลสาบที่ตอนหน้าร้อนมันเป็นสีเขียวมรกตอ่ะตอนนี้มันได้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วเราสามารถเดินบนทะเลสาบได้ด้วยจะเดินโชว์นะจริงๆก็กลัวอยู่
นี้เองเอาออกไม่ได้หรอกเอาออกไม่ได้ มีคนมาเจาะไหมหนาวประมาณนิ้วหนึ่งเขาเจาะเหรอคะเนี่ย มีคนทุบมันเขาอยากรู้ว่ามันหนาแค่ไหนเราเอาหินมาทุบกันเลยมันจะร้าวไหม โอ้ยมันแข็งไปหมด เอาอันไหนก็ไม่ได้สักอัน เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเรา นี่คือความหนาของมัน ประมาณนิ้วหนึ่งอะโอ้ยขนาดทุบปานนี่มันยังหินแตก หินแตกไม่ใช่น้ำแข็งแตก เพราะฉะนั้นเดินได้ ทะเลสาบไอเต้แดดออกวันนี้ลืมเอาแว่นกันแดดมา แสงดีมาก ถ้าสมมติว่าเราเดินไม่ต้องเดินรอบอ่ะ เดินข้ามไปเลยอ่ะ ใช้เวลาประมาณ3 นาที ถ้าเดินรอบประมาณ 7.5 กิโลเดินตรงเนี้ยสะดวกกว่าเดินตรงนู้นเพราะว่าตรงนู้นมันเป็นหินไง มันเดินยาก ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนน้ำน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งของทะเลสาบไอซ์ซีถ้าเกิดว่ามันตกอีกสักวันครั้ง2 ครั้งอ่ะ ความหนาของน้ำแข็งอ่ะ มันก็คงจะหนาขึ้น ตอนนี้มันหนาประมาณเนี้ยพอมันหนาประมาณเนี้ย เราจะสามารถเล่นสเก็ตบนนี้ได้เลย เป็นลานสเก็ตอะไม่ต้องไปข้างบนไม่ต้องไปที่ห้องสเก็ตที่เขาทำน้ำแข็งปลอมอ่ะ อันนี้คือเล่นสเก็ตบนน้ำแข็งจริง น้ำแข็งธรรมชาติ หิมะมันก็มี2 แบบหิมะธรรมชาติกับหิมะที่เขาทำขึ้นมา คือถ้าเกิดว่าตอนเย็นอ่ะ อากาศมันติดลบอ่ะเขาสามารถผลิตหิมะได้ด้วยเครื่องทำหิมะ เนี่ยน้องน่ารัก เราไม่ได้เอาบล็อกมา กิจกรรมของคนที่นี่เขาก็จะแบบพาลูกมาเล่นมันมีอะไรให้เล่นเยอะเนาะเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่ไทยเราพาลูกไปไหนไปห้างไปเล่นของเล่นฮัลโหล อันนี้สงสัยแม่ทำงานพ่อก็เลยพามาเล่นอันนี้ โอ้เปิดพุงครับนี่ท่าเขาแซงเราเอาตามเขาได้ไหมทำไมเราไม่เคยทำงานนี้ 1 minute later มันก็ไปได้ไกลอ่ะ มาเรามาแข่งกันว่าใครจะไปได้สุด เอาวิ่งมา ดูดิว่าจะได้แค่ไหน ถ้ามาสุดทางคือภารกิจสำเร็จได้กลับบ้าน ไป ได้แค่นิดเดียว ไป ไป ได้เท่านั้น 20 minutes later. ไม่หักไม่หัก
จะแค่ร้อนจากหินหรือเปล่ามันก็เลยละลายนิดนึงเย้ยโคตรเย็นอ่ะสำหรับคลิปทะเลสาบไอซ์เซก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเฟียตี